วันนี้คงไม่ได้ทำงานแล้วแหละฝนตกตั้งแต่เช้าเลย แล้วคุณรู้ไหมว่าพายุลูกเนี้ยชื่ออะไร ไปดูกัน มาครบเลย ทั้งห้อยทั้งมี่ งานการไม่ต้องทำกันแล้ว เจอพายุลูกนี้เข้าไป ถึงกับขาสั่นกันเลยทีเดียว อย่าพ่วนนะ งั้นสิ เวลาลมพัดมา กลิ่นแปลกๆสงสัยมี่ไม่ได้ล้างแน่เลยฮะ